เจ้าว่าดีจะเพื่อนๆมื้อนี้น้ำซื้อปลาอยู่นี่เพิ่นเอิ้นปลาโลลาโดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตอนนั้นลูกสาวน้ำเพิ่นมาเพิ่นว่าปลาไข่พิยันดาเพิ่นว่าเดี๋ยวน้ำสิมาห่อกระดาษฟอยล์เนาะจ้ะเนาะมกย่างเอานะจ้ะใส่ตู้อบ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะจ้ะเนาะน้ำว่าน้ำสิเฮ็ดเมี่ยงปลากินได้จ้ะมื้อนี้มาจ้ะข้าวคั่วน้ำกันจ้ะนี่จ้ะน้ำมักคือปลาบ้านเฮาล่ะจ้ะใส่หากผักชีใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่เกลือใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อยนะจ้ะเนาะแล้วก็ใส่พริกไทยนะจ้ะให้มันหอมบ่ให้มันข้าวจ้ะเพื่อนๆนี่ล่ะจ้ะน้ำก็จะเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะมักห่อจังซี่จ้ะแล้วจะเอาไปเข้าไมโครเวฟเนาะเข้าตู้อบเนาะจ้ะเนาะจ้าเพื่อนๆปลา3ตัวน้ำห่อแล้วจ้ะน้ำก็เปิดไว้นี่ไว้แล้วเนาะเดี๋ยวน้ำอบใส่เวลาอบอยู่ประมาณเกือบเป็นชั่วโมงแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกเนาะจ้ะเนาะจ้าก็ดีค่ะเพื่อนๆปลาโลลาโดน้ำอบเขาอบอย่างคือบ้านเฮาแล้วจ้ะสุกแล้วจ้ะแล้วน้ำก็ลวกผักตำแจ่วค่ะนี่จ้ะปลานี่จ้ะเอามามันกระสุกแล้วจ้ะถั่วด้วยจ้ะน้ำเราก็เกินนี่จ้ะกับปิตากินนี่ด้วยจ้ะแล้วก็ตำแจ่วลวกผักมาจ้ะเนาะกินแบบบ้านเฮาจ้ะมาจ้ะเพื่อนๆกินข้าวน้ำกันจ้ะเมนูปลานี่แหละจ้ะนานๆกระตำแจวกินแบบบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะมาจากเพื่อนๆกินข้าวน้ำกันจ้ะนี่แหละค่ะปลาโลลาโดที่น้ำเผาประมาณ50 นาทีจ้ะเขาตู้อบแล้วก็มักคือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็แจวขั่วพริกตำแจวแบบบ้านเฮาจ้ะก็น้ำก็คือซื้อแค่นี้ละจ้ะเดี๋ยวกินข้าวแรงก่อนนะจ้ะเนาะจ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เพื่อนๆติดตามน้ำแล้วก็ฝากขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะเนาะน้ำกับติดๆขาดๆเจ้าดีค่ะ